วัสดีค่ะคลิปนี้มาชวนทำคัพเค้กมันม่วงสูตรคัพเค้กชิฟฟ่อนนมฟูสูตรคัพเค้กพื้นฐานรสมันม่วงรสชาติหอมอร่อยหวานน้อยสามารถนำไปตกแต่งได้ตามต้องการวิธีการทำง่ายมากเราไปดูกันเลยเริ่มจากการแยกไข่ใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันโดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดลงไปในไข่ขาวต่อไปมาทำส่วนผสมของไข่แดงก่อนใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปตามด้วยน้ำสดและน้ำมันรำข้าวหรือจะใช้เป็นน้ำมันพืชหรือน้ำมันคาโนล่าก็ได้จากนั้นจะใส่สีม่วงลงไปเล็กน้อยใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันคนจนเข้ากันดีแล้วต่อไปใส่แป้งเค้กผงฟูและผงมันม่วงร่อนส่วนผสมทั้ง3อย่างลงไปในส่วนผสมของไข่แดงจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วคนจนเข้ากันดีแล้วพักไว้ก่อนต่อไปมาตีไข่ขาวเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวจนขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่ครีมออฟทาท่าถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำมะนาวแทนได้ตามด้วยน้ำตาลทรายโดยแบ่งใส่น้ำตาลทราย3รอบแต่ละรอบห่างกันประมาณ 10-15 วินาทีเมื่อใส่น้ำตาลทรายจนหมดก็ให้ตีไข่ขาวต่อจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดปานกลางปลายงองุ้มเสร็จแล้วตีส่วนผสมต่อด้วยความเร็วต่ำอีกประมาณ30วินาทีเพื่อเป็นการตัดอากาศนำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงโดยแจ็คแบ่งใส่3รอบแต่ละรอบให้เราใช้ตะกร้อมือหรือไม้พายคนจะร่อมไข่ขาวและส่วนผสมของไข่แดงให้เข้ากันด้วยความเบามือทั้งนี้ควรทำด้วยความรวดเร็วหากคนผสมนานอาจเป็นสาเหตุทำให้เค้กยุบไม่นุ่มฟูเสร็จแล้วเราก็จะนำไปใส่พิมพ์เค้กกันเลยวันนี้แจ็คอบใส่ถ้วยขันข้าวเบอร์8โดยวางกระดาษเบอร์3220ใส่ลงไปตักส่วนผสมใส่ถ้วยจะใช้ช้อนหรือสกู๊ปไอศกรีมก็ได้ตามที่ถนัดแต่ละถ้วยจะใส่น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ45กรัมจะทำออกมาได้10ถ้วยหลังจากใส่ส่วนผสมครบทุกถ้วยแล้วก็ให้เราเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศจากนั้นก็นำเข้าอบกันเลยอบที่อุณหภูมิ160องศาใส่ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาประมาณ 16-18 นาทีเมื่อเค้กสุกแล้วก็นำออกจากเตาอย่าลืมกระแทกพิมพ์เบาๆให้เค้กเสร็จตัวจะพักไว้ในถ้วยหรือจะคว่ำไว้ก็ได้ค่ะคัพเค้กชิฟฟ่อนสูตรนี้เป็นสูตรคัพเค้กนุ่มฟูรสชาติหอมมันม่วงไม่หวานมากเพื่อนๆสามารถนำไปตกแต่งได้ตามต้องการหรือจะดัดแปลงเป็นใส่พิมพ์เค้กปอนด์ก็สามารถทำได้สามารถใส่ทั้งแบบพิมพ์วงกลมพิมพ์สี่เหลี่ยมหรือจะดัดแปลงเป็นเค้กชิฟฟ่อน3เหลี่ยมก็สามารถทำได้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้หากเพื่อนๆชอบก็ลองทำดูค่ะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ